เราจะมาดูน้ำตกกันหวังว่าจะไม่มีไก่เนาะถ่ายยัง ถ่ายพอนั่งค่ะปัดไปดิวันนี้กำลังทำน้ำตกเพื่อให้ปลามันโตหรือจะให้สีใหญ่มากใช่เราตรงนี้ป๊าจะเปิดไฟแดดร้อนมาก น้ำตกหรือน้ำป่าอู้ตรงปลายท่อนู่นเอาหน้า มาดูกันว้าวดูดิสิมันถูกไว้ให้ปลาเล่นว้าวว้าวน้ำตกตั้งอยู่บนแพน้ำตกนี้น้ำตกกันเองเลยมาแล้วว้าว พอก่อน